สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตรวจวัดคาปาซิเตอร์สำหรับแอร์นะฮะตัวนี้ก็เป็นคาปาซิเตอร์ที่ใช้ช่วยสตาร์ทคอมเพรสเซอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นชนิด3ขั้วนะครับ3ขั้วก็คือสตาร์ทคอมเพรสเซอร์ด้วยสตาร์ทพัดลมแอร์ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น3ขั้วนะครับอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในแอร์ LG นะฮะที่เห็นนะฮะส่วนใหญ่อันนี้ก็เป็น3ขั้วนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสตาร์ทพัดลมนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น2ขั้วนะฮะ2ขั้วตัวนี้ก็ค่าอยู่ที่60ไมโครนะครับตัวนี้ก็60ไมโครเหมือนกันนะครับส่วนตัวนี้ก็25ไมโครนะครับค่าสตาร์ทมอเตอร์พัดลมก็อยู่ที่ 1.5 นะครับอันนี้ก็น่าจะ30ไมโครนะครับประมาณนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการตรวจวัดว่าคาปาซิเตอร์ใช้งานได้หรือไม่นะครับค่าความเจ็บประจุของมันอยู่ที่เท่าไหร่ก็เหมือนในคลิปที่แล้วนะฮะที่แนะนำไปแล้วว่าเราจะต้องดูค่าบวกลบนะครับบางทีถ้าค่าบวกมันเกินไปมากมันก็ทำงานไม่ได้นะครับหรือถ้ามันลบมากๆนะฮะจากเดิม25ไมโครอาจจะเหลือ20นี้ก็สตาร์ทไม่ได้สตาร์ทไม่ออกหรือนานนะครับกว่าจะสตาร์ทก็เป็นไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คืออุปกรณ์สำคัญนะฮะในการช่วยสตาร์ทมอเตอร์คอมเพรสเซอร์นะฮะแล้วก็มอเตอร์พัดลมนะครับ วิธีการตรวจวัดก็ไม่ยากนะครับก็เนี่ยเราก็ใช้มัลติมิเตอร์ตัวเดิมนะครับก็คือตัวนี้จะมีคุณสมบัติที่ดีนะครับก็คือสามารถวัดความจุของคาปาซิเตอร์ได้อย่างที่ผมเคยแนะนำนะฮะมันจะมีสัญลักษณ์สำหรับวัดค่าความจุอยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นมัลติมิเตอร์ UT รุ่น 33A บวกนะครับนะฮะวิธีการก็ไม่ยากนะครับเราก็ปรับมัลติมิเตอร์ไปที่ย่านวัดตรงนี้นะครับย่านวัดแคปนะครับนี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับทีละตัวนะฮะเอาตัวนี้ก่อนนะฮะตัวนี้ค่า25ไมโครนะฮะ25ไมโครนะฮะส่วนตัวเนี้ยก็จะเป็น 1.5 ไมโครนะครับวัดให้ดูนะครับได้ไหมนะฮะจะได้เห็นนะครับชัดๆ25.2นะครับใช้ได้นะครับ 25.2 ไมโครอันนี้วัดดูชุดพัดลมเนี่ยได้ไหม 1.5 นะฮะ 1.5 ไมโครตัวนี้คาปาซิเตอร์ตัวนี้สภาพดีนะครับใช้งานได้นะครับตัวที่1นะครับตัวที่2ครับเรามาดูเราจะสังเกตยังไงว่าตัวไหนต่อแบบไหนถ้าขั้วเยอะๆแบบนี้นะฮะเราจะต่อสายนิวตันนะครับขั้วเยอะๆอย่างเงี้ย1 2 3 4เนี่ยต่อสายนิวตันถ้าขั้วน้อยลงมานะฮะตัวนี้เราจะต่อไฟเข้าหรือถ้าสังเกตมันจะเขียนว่าเฮิมนะครับตรงเนี้ยต่อลายเข้านะครับไฟส่วนตัวนี้ก็คือพัดลมคอยร้อนนะฮะใช้ตัวนี้วัดค่าให้ดูนะฮะตัวนี้30ไมโครนะฮะประมาณนี้วัดดู30.9 ไมโครนะครับได้นะครับ 30.9 ไมโครวัดพัดลม 1.502 นะฮะตัวนี้ใช้ได้นะครับค่าความจุยังสามารถใช้ได้ก็คือเป็นคาปาซิเตอร์ดีนะครับผ่านไปแล้วนะครับอีกตัวหนึ่ง
ต่อมานะครับตัวนี้เป็นคาปาซิเตอร์น่าจะติดตั้งอยู่ในแอร์ใหญ่ๆนะฮะน่าจะประมาณ30,000 BTU ขึ้นนะครับตัวนี้ลองดูนะฮะอันนี้เป็นชนิด2ขั้วนะครับก็วัดดูนะครับตัวนี้ได้ 61.4 ไมโครนะฮะก็ถือว่ายังใช้งานได้นะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดอยู่นะครับสลับขาก็ใช้ได้นะครับเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็เป็นแคปขนาด60 ไมโครนะครับใช้งานได้นะครับตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้คาปาซิเตอร์ชนิด2ขั้วนะครับวัดให้ดูเลยนะครับ61.3เหมือนกันนะครับใช้ได้นะครับตัวนี้สลับมิเตอร์ก็ขึ้นนะครับอยู่ในค่านะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดนะครับตัวนี้ก็สามารถนำมาใช้งานได้นะครับถ้าเสื่อมกว่าก็คือโดยปกติก็จะบวกลบ5บวกลบ10อยู่ประมาณนี้นะครับลองดูรายละเอียดนะฮะที่ตัวแคปมันจะเขียนอยู่นะฮะอย่างนี้บวก10ลบ5เห็นไหมครับบวก 10% ลบ 5% นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะกับผู้ที่สนใจแล้วก็เพื่อนๆช่างนะฮะนำไปใช้นะครับนำไปตรวจวัดเพื่อทำการแก้ปัญหาได้นะครับในโอกาสต่อๆไป